เอาละครับมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อนะฮะสกอร์ตอนนี้ยังอยู่ที่1-0ครับ PNK ยังคงขึ้นนำอยู่นะครับ PNK เก๋จอยครับวันนี้ก็จะต้องเก็บชัยชนะได้ครับเพื่อตีตั๋วเข้ารอบโดยปลอดภัยครับมาแล้วครับมาในทางด้านเฮียรับครับจากธนาคารออมสินครับลงมาแล้วนะครับช่วยนะครับได้กินร้านให้ได้นะครับในวันนี้นะครับหลายท่านก็เริ่มเข้ามาชมมาดูอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่เมื่อกี้ไปพักกัน5 นาทีก็คนหายเลยนะครับตอนนี้กลับมาครั้งหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับฟุตซอลบ้านเรานะครับกำลังมาแรงเลยต้องครั้งนี้ผมว่าได้รับการชื่นชมแน่เลยนะครับก่อนจะถึงวันสุดท้ายนะครับคณะเจ้าเกมนะครับออสตินและชาวคณะนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้านุ๊กแล้วก็คนจัดต่างๆที่ไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยตรงนี้ก็ถือว่าร่วมกันจัดนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นหนุ่มไฟแรงของไร่ส้มเขานะครับรายการนี้ถ้าจบลงด้วยดีนะท่านนั้นจะมีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับคำชื่นชมแน่นอนเอาละครับจับเต๋าครับจับบอลได้จังหวะนี้ทำยังไงไหลบอลกลับมาที่ธนาองค์ดาวธีรพงษ์พวงมาลาตีบอลได้ด้วยครับต้องการที่จะเขาเรียกว่าพิชิตทางด้านเก๋จอยทีมเก๋ได้ครับตรงนี้จากนั้นธีรพงษ์ไหลบอลกลับมาจังหวะนี้ที่เปิดทางด้านเฮียตั้มกลับไปมาที่ธีรพงษ์พวงมาลาจ่ายบอลกลับมาจังหวะนี้ก็จะรับยกกลับมาจังหวะนี้ก็เข้าลูกประตูวันนี้ลูกประตูก็ไม่ได้ทำอะไรหนักมากโอ้โหเกี่ยวจังหวะนี้เกือบโดนครับโอ้อันตรายครับถ้าลูกนี้เกี่ยวได้แล้วจะตั้มเรื่องขวาจ่ายบอลกลับมาแล้วเอาละครับเดี๋ยวแล้วนะครับหน้าไล่เสร็จตัวนะครับแบบนี้นะครับใครเป็นทำอะไรก็จังหวะนี้ไม่ฟาวโอ้ครับโอ้ขอ VR ด้วยนะครับทีมงานของได้จิมไลท์นะครับโอ้จะเด็กล้มไม่เป็นไรที่ถือว่าสนามนี้ปราบเซียนมาเยอะนะครับจังหวะนี้ดูกระชันใจบอลกันมาแล้วกันไปโอ้โหเจ้าน็อกครับหรือว่าจันน็อกตอนนี้ก็กำลังแรงขึ้นมาเหมือนกันเนื่องจากว่าหมดโควิดครับซ้อมกับเด็กได้นะครับวันนี้ก็เลยเข้ามาร่วมแข่งขันได้ในวันนี้นะครับในจิมไลท์ก็ได้ซ้อมบ้างนะครับตรงนี้เนื่องจากว่าสามที่ผมนั้นจิมไลท์ทำงานกันแล้วนะครับหลายมาบ่ายก็จังหวะนี้ขึ้นเรื่อยๆกระทาวัฒน์กลับมาที่อรัญธรรมไหลบอลมาที่ธนาทิพย์เห็นเพื่อนครับมาที่ทางด้านสุการหลวงนี้ก็พวกเราไม่ได้ครับมาที่ทางด้านธนาวัฒน์ธนาวัฒน์จับบอลได้จังหวะนี้ตีบอลกับมาใหม่หลวงนี้ไปคืนครับธนาทิพย์ตีบอลกับมาใหม่หลวงนี้ไหลประตูหลวงนี้มาอีกครั้งหนึ่งเอาแล้วก็โดนตีแล้วก็ทำยังไงแล้วมาที่ธนาธนาเรื่องนี้เดินยังได้แล้วก็เรียบร้อยครับองค์ดำนี่ครับระบบลีกของนั้นองค์ดำนั้นรู้อยู่แล้วนะครับจังหวะนี้ต่อนะครับสกอร์ยังคงอยู่1-0นะครับขอลูกบอลด้วยนะครับฝ่ายจัดนะขอลูกบอลด้วยนะฮะเสียเรื่อยๆครับจังหวะนี้หลาใหม่ครับมาดูเกมในสนามกันต่อกันนะครับแต่ธนาจับมันได้จังหวะนี้ตีบอลกลับมาที่หมายเลข10คนเดินสลับไล่มาที่ธนาเทพเรื่องนี้บอลเอาไว้ไม่ได้ครับเรื่องนี้ธนาโดนตีครับโดนตีแล้วก็โตวิ่งพอแล้วดีเว้ยยกจะตั้งติดจังหวะนี้ก็ธนาทิพย์จังหวะนี้ไปแล้วแต่ยังจะไม่ได้ครับไหลมาเลยโอ้โหไม่ได้ครับเอาละครับสกอร์ยังคงอยู่ที่1-0นะครับตอนนี้โอ้ถือว่าได้กินไลท์ทำได้ดีครับในการที่จะอยู่ในสกอร์นี้ถือว่ายังดีเรียบร้อยไม่เข้าครับจังหวะนี้ครับโอ้โหครับเป็นการส่งเข้าไปแล้วนะครับน่าจะเป็นหมายเลข7ที่ป่าสุการโอ้โหครับธีรพงศ์วันนี้มันขาดไม่ได้นักเตะหมดนะครับตัวที่เป็นคอติดสกอร์แล้วก็ตัวกระชากลากเอื้อนะครับจากแท็ก FC วันนี้ก็ได้ข่าวว่ามีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับไม่สามารถเดินทางมาได้ไหลบอลกันมาจังหวะนี้ก็จะได้บอลอยู่ครับแล้วก็ทำว่ายัดมาตรงกลางธนาเทพสาชิบไปแล้วเฮ้ยไม่ได้อีกครับจังหวะนี้ก็ธีรพงศ์พยายามที่จะตามไปต้องแล้วลูกมันตรงก็น่าจะไม่เหลือนะครับเพราะว่ามันออกไปจังหวะนี้ครับเอาละครับสกอร์ตอนนี้1-0นะครับโอ้ถือว่าแฟนบอลนั้นยังคงรอดูคู่นี้นะครับคู่นี้ก็ยังอยู่ในวันที่4ครับรู้สึกว่าไวเหลือเกินรอบแรกใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับเดินทางมา3 วันแล้วไปจัดก็ชื่นใจที่จะได้นะครับตรงนี้ธีรพงศ์ไหลมาที่สารวัตรตั้งแต่ว่าจ่ายบอลกับธีรพงศ์ตีบอลกับมาตรงนี้ครับไม่ได้ครับโอ้โดนทางด้านหมายเลข10จันทรันนั่นแหละนะครับโอ้สกอร์ยังอยู่ที่1-0ครับวันนี้เราเกมไลน์ก็เริ่มสั่งกันเต็มที่แล้วนะครับเนื่องจากว่าบอลมันตามหลัง1-0มันยังมีโอกาสนะครับใกล้เคียงกันมาที่ทางด้านหมายเลข55นะครับมาที่สุการลูกนี้สุการให้กับทางด้านธนันจับบอลได้จังหวะนี้ตีบอลกลับมาที่ธนาทิพย์ไหลบอลกลับมาจังหวะนี้ที่สุการแล้วก็เรียบร้อยรักษาไม่ได้ครับผมลูกนี้ดูน้องด้วยนะครับขอโทษกับมวยน้องนะครับดูเจ้าแบงก์ก็ดูครับดูน้องด้วยนะ
จังหวะนี้นะครับทางด้านจิรพงษ์พวงมาลานะครับถือว่าให้เล่นกันในเกมครับสนุกสนานนะครับเอาละครับนี่นะครับไม่เป็นไรครับเจ้าแบงค์นะครับถือว่าคุยกันได้นะครับถือว่าเจ้าแบงค์นั้นก็เคยไปเล่นนะครับถือว่าได้ขอโทษขอโพยกันแค่นั้นนะครับก็จบแล้วนะครับนี่ครับเจ้าแบงค์โอ้โหครับนี่ครับถือว่าในเกมมันก็มีบ้างนะครับแต่ว่าก็ถือว่าให้กรรมการเป็นฝ่ายตัดสินนะครับตรงนี้ก็ถือว่าให้ผู้ตัดสินได้หยุดเกมนะครับเรานั้นพี่น้องกันทั้งหมดครับวงการฟุตบอลเพราะว่าเราอยู่ประเทศเดียวกันแล้วก็เป็นคนไทยด้วยกันแล้วก็เป็นมนุษย์ด้วยกันเพราะฉะนั้นการทำร้ายร่างกายกันในสิ่งนอกเหนือจากเกมกีฬาแล้วมันไม่ดีนะครับก็ถูกต้องครับตามมารยาทนะครับตรงนี้ก็ขอโทษขอโพยแล้วก็เตะบอลคืนให้นะครับสกอร์1-0ครับตอนนี้มาแล้วครับผู้สาประตูโยนยาวๆกับมาเจ้าแต้สับได้เอาแล้วก็ไม่ได้ตัดบอลกันมาสารพัดทุกเขาลงใจบอลกันมากันแล้วอย่าไปกันอยู่ลำพิษไม่ผ่านกันจะตั้มจับบอลได้จังหวะนี้จะเล่นช้าจะตั้มช้าไม่ได้ครับจิรพงษ์270คนเดียวเจ้านักสารพัดเพลงจะรับช้าไม่ได้ครับบอลกระจายวัดเป็นปีอยู่แล้วไหลมาที่เจ้าหำบอลในสาราทีบอลกระจายผู้จะเล่นเรื่องนี้ไม่ใช่ครับจะเล่นสารพัดกำลังเนี่ยไม่ดีครับเอาละครับโอ้โหมาสกอร์ตอนนี้1-0ครับมันไม่ขาดแล้วครับทำให้ทางด้านทีมงานของ TNK นั้นต้องเร่งประตูที่2ให้ได้แล้วก็ไม่เก็บไรนั้นเร่งประตูที่เสมอนะครับเสมอจุดโทษนะครับ3คนจบนะครับเราไม่เน้นกติกาใหม่ครับเป็นโอเพ่นครับรอบแรกเรามีหลายคู่เราใช้3คนซัดจังหวะนี้ไม่ได้ครับตอนนั้นครับเอาละครับตอนนี้ผู้เล่นของ TNK ก็จะเหนื่อยนิดนึงนะครับเนื่องจากไม่กำลังมาข้างหลังดูแล้วมาเพสซิ่งเลยนะครับมาเพสซิ่งเลยนะครับตรงนี้นะครับไหลบอลกันมาจังหวะนี้ครับมาที่สุกันจับบอลได้สุกันให้สั้นๆจังหวะนี้ก็ถือบอลกลับมาใหม่เร็วมาที่เพื่อนเวลาที่ก็ไม่ได้นะครับก็ออกไปครับเอาละครับแต่นาทีเกมก็ตื้อๆไปเหมือนกันนะครับช่วงต้นทีเวลาแรกเอาต้นทีเวลาหลังซาร่าคาตาวัตตีบอลเร็วครับไม่ผ่านครับมาที่จ่าเต๋า280คนดูลูกคุ้มมากไหลบอลกันมาที่เจ้าแบงค์จิรพงษ์พวงมาลาจ่ายบอลกันมาที่สารวัตรไม่ถาวรตัวนั้นรับจับบอลได้มาที่เจ้าแบงค์ดาวจิรพงษ์พวงมาลาไม่เป็นซาร่าเป็นตัวสับเข้ามาสับโชคซ้ายตรงนี้โอ้โหก็ไปอ่านเลยแล้วก็เจ้าหำนั้นขนาดซ้ายครับคือไม่ได้สามประตูเลยครับแล้วก็ลูกนี้เรียบร้อยครับไม่สัมผัสนะครับไม่เป็นไรนะครับลูกนี้นะครับผู้ตัดสินอยู่ใกล้นะครับแต่แบงก์ก็มีการมาประท้วงกันไม่เป็นไรครับพอได้คำอธิบายจากผู้ตัดสินแล้วว่าไม่ได้สัมผัสก็เรียบร้อยครับเอาละครับถือว่าผู้ตัดสินนั้นก็ร่วมกันตัดสินร่วมด้วยช่วยกันนะครับเขาเรียกว่ามุมมองก็ผู้ตัดสินนั้นก็จะเห็นชัดเจนกว่านะครับนักเตะก็ถือว่ายอมรับกับผู้ตัดสินนี่คือมืออาชีพครับส่วนก็ต้องยอมรับกันไปนะครับพิชิตก็จังหวะนี้ครับจะได้หรือเปล่าครับทางด้านชนะทิพย์นะครับโอ้มันทุกคู่ครับวันนี้ครับขอรับประกันได้เลยฝ่ายจัดออสตินแล้วก็ทางด้านเจ้านุ๊กนะครับหลายๆท่านที่เป็นฝ่ายร่วมกันจัดนั้นสุดยอดมากๆนะฮะสูตรไหนดีครับของ TNK เก๋จอยครับลูกนี้ชนะทิพย์เอาลูกนี้หลอกนี่ก็ว่าแล้วก็ติดจับได้แล้วก็ลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่าไม่ได้อีกนะครับโอ้โห TNK เก๋จอยครับตอนนี้ก็โอ้โหครับนำอยู่1-0ก็จริงครับประตูที่2มันยากเหลือเกินครับดูแม่จิมไร้ไม่จบง่ายๆครับสารฟุตบอลของบ้านเขานะครับแม่จิมไร้นั้นเมืองเพชรครับฟุตบอลเดินสายเช่นกันนะครับโดนตัดได้ธนาทิพย์เจอกับธนาทีละพงษ์ซ้ายโอ้โหเบี่ยงบอลเก่งนะครับธนาทิพย์นี่โอ้โหก็ตอนนี้สกอร์1-0ครับแม่จิมไร้ยังคงมีโอกาสเพียงเคก็มีโอกาสที่บริสุทธิ์2รอบเชียร์ทั้งคู่ครับเอาละครับจังหวะนี้ธนวัฒน์ยัดบอลกลับมาสุการคืนจ่ายบอลกลับมาจังหวะนี้ไปแล้วถามที่เราจากนั้นจุดสารพัดตรงนี้ไปแล้วก็ขับหลังลูกนี้ไม่ได้ครับเข้าเหลี่ยมพอดีนะครับเอาละครับไหลบอลกลับมาจังหวะนี้ที่บอลกลับมาที่เจ้าแบงค์ครับโดนติดแค่มากระทำแล้วเลิกแล้วเฮ้ยไม่ได้ครับไม่ได้ประตูก็ไม่ได้กับประตูก็ไม่ได้กับแล้วแต่ว่าจับบอลได้จังหวะนี้ก็บอลกับแบงค์ขาวสักลูกนี้ก็ไม่มีก็บอลไปเอาละครับสู่หน้าไลฟ์สดตอนนี้ว่า285คนดูแล้วเยอะเหลือเกินนะครับในเฟซบุ๊กคนเล็กๆอย่างผมทั้งร้อนรนนะครับภาคด้วยแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วยครับเพื่อความมันตีบอลกลับมาจังหวะนี้ครับซ้ายประเทศจับบอลมาสุกันหมายเลข7นะครับสุกันนะฮะ
อ๋อแล้วจังหวะนี้ไหลมาเชื่อมกับสุการลูกไปแล้วแล้วก็ออกไปแล้วนะครับจังหวะนี้ผู้สินโค้งเส้นอยู่นะครับนี่ครับเขารู้ตัวเลยครับคนส่งขอโทษเพื่อนเลยครับนะอารันทำเอาละครับพลิกกลับมานะครับในทีมนั้นยังมีไม่ได้ว่าไม้ตายไม้เด็ดอยู่อย่างคาร์พีนะครับตามหลังอยู่1-0นะครับตรงนี้นะฮะมาเลยครับชนะไม่เป็นไร30 บวก 30 อัพกันไปหมดแล้วนะครับชุดนี้นะครับเจ้าหำก็31สับขาหลอกจังหวะนี้ครับเจ้าหำครับซาร่าจ่ายบอลกลับมาที่ธีรพงศ์ธรรมราจ่ายบอลกลับมาที่ได้เบิร์ดธีรพงศ์จับบอลได้ตีบอลกลับมาที่ธีรพงศ์ธรรมราจ่ายบอลกลับมาที่โมเป็นซาร่าขยับหลอกจ่ายบอลกลับมาในทีมนั้นก็ตีบอลได้เหมือนกันครับดูแล้วการเทคบอลของพวกเขายังคงต้องสาดเดินครับถูกฝังมา30 กว่าปีแล้วดูแล้วก็พี่เหม่งพี่โต้งดีกีการสนับสนุนของใต้ไหลบอลกลับมาที่ธีรพงศ์จะแบงฝ่ายตรงนี้ยอดเข้าเหลี่ยมตรงนี้ยังไปได้มาแล้วครับธีรพงศ์หัวมาแบงขาวอัดมาที่ชูศักดิ์ซ้ายจับลูกนี้ก็ไม่ต้องผ่านครับโอ้โหเราทำนั้นไปชกด้วยความเร็วนะครับขอเวลานอกทันทีครับนะทีมงานของเสียใจนะครับขอเวลานอกนะครับสกอร์ตอนนี้1-0นะฮะสวัสดีพี่เปิ้ลโมบายด้วยนะครับเข้ามาหน้าไลฟ์สดนะครับหลายท่านทักทายกันได้ครับหรือทายผลสกอร์กันตรงนี้นะฮะถือว่าไม่ใช่การพนันนะครับทายผลสกอร์กันหน้าไลฟ์สดเป็นการเรียกว่าร่วมสนุกแล้วกันนะครับทักทายกันได้290 คนดูแล้วเยอะมากเชียร์ทีมคู่ผมด้วยครับแม่กิมไร้30 พวงเอาละครับการทาแรงนะครับ FC เบอร์ 5แม่กิมไร้ครับอดิศรแท้จูนะครับหลายท่านก็เข้ามาเป็น FC กันทุกคนนะครับตรงนี้นะครับนี่คือทีมงานของ DNK เจ๊จอยนะครับอันนี้มีคนไลค์อันนั้นคนหนึ่งเอาละครับหมดเวลานอกครับเหลือเวลาการแข่งขัน10 นาทีนะครับถือว่ายาวนานสำหรับคู่นี้นะฮะ10 นาทีนะครับเล่นเอาละครับเริ่มเล่นการแข่งขันขึ้นมาครับอันนี้กันนะวัดจับบอลได้จังหวะนี้ครับเซตบอลกับประมาณมาที่ทางด้านสุกันไปด้านสลันนะฮะหมายเลข 10นะครับมาที่ธนาทิพย์จับบอลได้ตีบอลกลับมาที่ทางด้านธนวัฒน์จับบอลได้ย้ายบอลกลับมาจังหวะนี้ครับที่ธนสลันแบ็คขาไปโอ้อีดาเพลินหนีเลยโอ้โหเจ้าแบงค์เกือบไปนิดหนึ่งนะครับพอพวกได้บอลก็นี่ครับเจ้าแบงค์นั้นก็ผ่านเราเหมือนกันลีกนะครับเขารู้ตัวครับรอด้วยนิสัยดีครับแบงค์ขาวนี่ใครรู้จักจะรักเขาเองนะครับเขาจริงจังในเกมแต่ว่าพอเขารู้ว่าฟาวเขาขอโทษนะครับมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากมิตรภาพแล้วนะครับไม่มีใครที่แพ้ไม่ได้นะครับเอาละครับจ่ายบอลกลับมาเจ็บจับบอลไม่ได้ตีบอลกลับมาครับลูกเอ้ยธนาทิพย์จับบอลได้ย้ายบอลกลับมาครั้งหนึ่งดูถึงบอลจังหวะนี้มาที่ธนสลัดให้กับสุการเลื่อนเลยสายบอลตาบอลเนี่ยเลยสามทุกบอลเลยครับมันปัดไปเสา2มีตัวเข้านักก็เรียบร้อยครับ2-0ครับไม่ยิงไล่ตามไม่ทันครับลูกนี้ครับเป็นทีมเก๋จอยมาอีกแล้วนะครับหลายท่านได้สดด้วยนะตรงนี้2-0ครับโอ้โหครับขอเวลานอกก็สามารถมาบอกได้โต๊ะหรือจะมีการตีเขาไปไม่ยิงไล่ก็จะเสี่ยงหรือเปล่าไม่รู้โดนจัดได้ครับนี่ครับหมายเลข 7ขยันก็ได้สุกันนี่ถือว่าเล่นได้ดีมากๆนะครับตรงนี้นะฮะวันที่จะแบงค์ขาววันที่จะตั้มแล้วต้องทำอะไรก็อย่างจะตั้มเรื่องนี้จับขาหลอกโยกขวาออกซ้ายไหลบอลกันมาดีเยอะตีบอลได้ใครจังหวะนี้มันตัดบอลได้ชิงไกลเลยเห็นไหมนะแต่เต๋าขึ้นมาว่าพยายามที่จะชิงไกลเหมือนกันมาด้านธนาทิพย์นะครับโอ้สกอร์ตอนนี้2-0แล้วนะครับใครอยู่ใกล้ปิดป้ายสกอร์ให้หน่อยเร็วลุกขึ้นปิดป้ายสกอร์นะครับใครอยู่ใกล้นะครับโอ้ยังนั่งเฉยนะครับลูกชายของก็ได้เลิกบากเลิกก็จังหวะนี้ครับ3-0ธนาทิพย์อีกแล้วนะครับไหลก็จังหวะนี้ขอเวลานอกเลยนะครับเวลาทีมงานของนักกีฬา30 พวงอาจจะต้องให้เจ้าแบงค์ไปตีเทแล้วนะครับถ้าจะเป็นเช่นนั้นนะครับดูแล้วเพราะว่าแพ้กี่ลูกก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมก็สีพี่เบียร์กับคุณบ้านตังบ้านฉางนะครับบอกพี่สาวได้ดีมากนะฮะเอาละครับสนามที่ไร่ส้มนะครับสนามไร่ส้มนะครับไร่ส้มอยู่เลยเขาวังมากิโลนิดๆนะครับเลยบ้านผู้ใหญ่จักรีวงศ์ประสานไปหน่อยเดียวนะครับแวะกินก๋วยเตี๋ยวด้านหน้าบ้านผู้ใหญ่กีก่อนก็ได้นะครับตรงนี้นะครับแกไม่คิดตังค์นะครับบอกตรงนี้นะครับผู้ใหญ่กีนะครับไร่ส้มนะครับผ่านมานิดเดียวก็ถึงสนามและสนามอยู่ใต้สะพานนะครับบนสะพานลอยที่อยู่ด้านบนนะครับก็ใครที่กินข้าวกินปลาหรือกินน้ำกินข้าวไว้ขอให้กรุณานะครับเก็บสิ่งที่ท่านกินไว้ก็มาทิ้งลงถังขยะด้านล่างก็ได้ตรงนี้ฝ่ายจัดนั้นขอมานะครับทีมงานไร่ส้มนะครับทีมงานที่เขาร่วมมาจัดรายการนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้รับกระชมว่าสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็ทุกคนดูบอลแล้วก็เล่นบอลกันเป็นนะครับทำให้
เขาเรียกว่ามีความสนุกสนานเกิดขึ้นนะครับฝ่ายจัดนั้นดูแลอย่างดีเพราะว่าทุกอย่างนั้นจะต้องจัดให้สวยงามแล้วก็ทุกคนนั้นชมแล้วก็จะกลับมาดูฟุตบอลไล่ส้มอีกครั้งหนึ่งนะครับรายการนี้ก็เป็นการพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันนะครับสำหรับแฟนบอลแล้วก็ชาวไล่ส้มที่จัดบอลขึ้นมายอดเยี่ยมมากนะตรงนี้เราขอชื่นชมเลยแต่มาจังหวะนี้ครับเอาเลยครับเจ้าแบงค์จิรพงศ์ไปตีบอลด้านบนแล้วนะครับ 3-0 แล้วนะฮะใครที่เข้ามาตรงนี้นะครับ 3-0 นะฮะจิรพงศ์ลงมาแล้วเจ้าแบงค์เสียบอลจะมาจังหวะนี้ครับมาที่ทางด้านแบงค์ขาวแบงค์ขาวครับจังหวะนี้เจอกับทีมเคเดินสายว่ายังไงจิรพงศ์ 3-0 แล้วมาที่แบงค์ขาวชั้นหนึ่งครับตีบอลเจ้าตั้มห้ามเสียบอลแล้วครับจังหวะตีบอลเจ้าบอลแบบนี้จิรพงศ์ลงมาแล้วจิรพงศ์ไหลบอลจะมาตรงนี้ที่แบงค์ขาวจับบอลได้จังหวะนี้ก็ไหลมาที่จิรพงศ์ตีบอลกับเจ้านัทครับสารพัดลุ้นต่อบอลจ่ายบอลกับเจ้าแบงค์ดำแล้วดับเจอที่แบงค์ขาวเรื่องนี้ขวายิงไกลเรื่องนี้ครับยังติดกล้องโอ้โหไม่ได้แล้วจังหวะนี้โอ้โหมา 3-0 ครับถือว่าเดินได้เร็วเดินได้ไวครับเจ้าตั้มมาที่แบงค์ขาวจับบอลได้จังหวะนี้มาที่เจ้าตั้มถือที่แบงค์ขาวชั้นหนึ่งเจ้าบอลมาเป็นการจ่ายมาไปเรียบร้อยครับ3-1ก็มาแล้วได้คะแนน30บวกทีมเกมก็ไม่มีสมาธิในการรับพลังเพลแล้วแบบนี้เห็นแต่ให้เกินนั้นไปตีบอลตรงกลางแล้วก็ลูกนี้ผู้สาประตูนั้นงงรับเข้าไปเลยแล้วตรงนี้ไม่รู้จะกระตบใครครับแล้วก็เป็นประตูไป3-1เอาละครับแผนการเริ่มมาตีบนแล้วเริ่มบนแล้วก็ยังไม่ได้ให้ตัวตีเทนั้นเข้ามาในสนามไม่ได้มาแล้วแต่ละทีมยกบอลจะมาจังหวะนี้ได้บอลอยู่ไม่พอใจบอลก็มาตาม3ผู้บอลแล้วก็จับได้ยิงจะมาจังหวะนี้ได้บอลจะยิงจะมาจังหวะนี้ขวาลูกนี้ไม่ดีโอ้ช้าไปนิดหนึ่งนะฮะโอ้โหรัชกร3-1นะครับเอาละครับจังหวะนี้เล่นสั้นๆขวางสนามมาไหมเจ็บครับสุการตีบอลจะมาธนาพิษอีกแล้วตัวนี้เด็ดจริงครับโอ้โหหล่อด้วยเรื่องบอลดีนะครับครับถือว่าธนาพิษยอดเยี่ยมครับเอฟซีเก๋จอยครับธนาช่องของน้อยขอบคุณมากไหลบอลจะมาจิ้มบอลจังหวะนี้เล่นไปเองธนาพิษนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นการปั๊มบอลกันนะครับโอ้นิ่งแล้วก็เล่นตามเกมมากนะฮะถือว่าทุกบอลในสายเป็นอาชีพของพวกเขานะครับเขามาเพื่อเล่นบอลจริงๆนะครับจะสังเกตว่าดูครับดูการเล่นแล้วจ่ายบอลมาแบบนี้จะตั้งก่อนเลยต้องตั้งบอลไว้เล่นต่อไปก็เป็นขาวจับบอลได้จังหวะนี้จ่ายบอลจะมาที่ตั้มเรื่องนี้จับบอลได้ยังไงแต่ตอนนี้3-1แต่แม่บอกว่ามันจะรีบเพื่อแบบกูรู้แล้วไหลบอลกำลังตั้งใจทีละคนจะมาจับบอลจังหวะนี้ทำยังไงไหลบอลที่เขาเป็นขาวเรื่องนี้เพียงขวาจ่ายมาจะตั้มเรื่องนี้ไม่ได้ครับจะจับบอลได้จะเป็นเรื่องนี้ไม่ใช่กับอยู่แล้วสายรับขวาเลยนะจ๊ะเกือบ3 เหลี่ยมนะครับเอาละครับตอนนี้3เราเป็นธนาทิพย์อีกแล้วธนาทิพย์จ่ายด้านสุการเจอกับแบงค์ขาวเข้าเหลี่ยมก็ดีเลยโอ้สุการก็เริ่มโรยเหมือนกันก็หมายเก็บไปได้เลยไหลมาที่ก็ตามสายจ่ายบอลจะมาแล้วนี่เจ้าน้องสารพัดแบงค์ขาวลงเคลื่อนมา2ไปได้ก็จะนั่นนะเฮ้ยจ่ายบอลจะมาดีจะแบงค์ทีละพงทีบอลจะมาจังหวะนี้แบงค์ขาวจ่ายบอลจะต้องจับบอลได้จังหวะนี้ซ้ายย้ายบอลจะไปครั้งนึงก็โอ้โหแล้วใครจะเสียบอลเอาเล่นเลยโอ้โหทีดักเลยฟาวล์จังหวะนี้เอาละครับเหลือเวลาอีก2 นาทีเท่านั้นนะครับโอ้ไม่กี่ไรต้องการเอาลูกที่2เลยค่อยว่ากันใหม่แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมเล่นเต็มที่ไปก่อนเอาใจแฟนบอลได้ขนาดนี้ถือว่าไม่กี่ไรสุดยอดแล้วเรียบโอ้โหสลับครับเกือบได้ประตูกันจังหวะนี้โอ้คนไม่ยังหนาแน่นอยู่นะ270 คนดูนะฮะเมื่อกี้นั้น298นะครับเกือบจะขึ้นหลัก300แต่ว่าไม่ขึ้นนะครับถือว่าหมดเวลาที่แรกพอดีนะครับโยนกลับมาจังหวะนี้ธีรพงศ์ก็มาจับบอลได้ย้ายบอลกลับมาที่เจ้าตัวเอาแล้วครับที่ตู่ก็มาแล้วครับจ่ายบอลกลับมาไหลมาที่ธีรพงศ์เจ้าแบงค์เช็คบอลมาเรื่อยๆเหลือไม่ถึง2 นาทีแล้วไหลมาเจ้าตัวตีลงด้านขวาเจ้านัทแล้วยิงโอ้โหยิงโดนก็จะระเบิดเอาแล้วก็เจ้านัทใส่กันมาลูกนี้เอาอย่างนั้นจังหวะนี้จะมากับธีรพงศ์แล้วก็ลูกนี้ยังได้ครับเอาแล้วก็ธีรพงศ์ดูครับเจ้รับบอลออกไปจ่อดูกันที่เป็นสไตล์ของเขานะครับไม่ใช่การแอคนะครับเป็นสไตล์การเล่นของเขาจับลูกนี้เฮ้ยเพียงประตูไม่ทันแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เหลือเวลานาทีสุดท้าย